สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดอายุใกล้1 ขวบขาแข็งแล้วน้องแอบิเกลเดินสำรวจออฟฟิศไม่รอพี่พายุแล้วเรียกได้ว่าก่อนหน้านี้บอสนิด อรพันธ์ให้บัตรพนักงานกับน้องเกลแล้วรับมอบโดยพี่พายุพี่ชายสุดหล่อเป็นภาพที่น่ารักมากเพราะคุณแม่นางเอกซุปตาชมพู่อารยานั่งแท่นประจำเป็นพิธีกรในรายการสามแซ่บเรียกว่าทำมานานเกือบ10 ปีแล้วตั้งแต่ยังไม่แต่งงานจนแต่งงานมีลูกแฝดสายฟ้าพายุจนกระทั่งท้องลูกสาวและคลอดลูกสาวน้องเกลออกมาเป็นซุปตาตัวน้อยของพี่ๆเรียกว่าแม่ชมก็ยังไม่ได้หยุดพักแต่อย่างใดเป็นคุณแม่ที่เก่งและขยันมากๆแม้จะมีหมื่นล้านแล้วก็ตามเพราะเด็กๆติดสอยห้อยตามแม่ชมมาตั้งแต่เด็กๆได้เห็นถึงการทำงานและได้ร่วมงานกับแม่ป้ามาบ่อยๆจนเป็นที่รู้จักและชินกับการทำงานและบางครั้งก็ช่วยเหลือพี่ๆทีมงานด้วยทั้งนี้บอสนิด อรพันธ์แห่งค่าย Polyplus จึงได้จัดทำมอบบัตรพนักงานให้กับพี่พายุจากนั้นก็ได้ทำบัตรพนักงานให้กับน้องเกลด้วยเช่นกันซึ่งการรับมอบบัตรให้น้องเกลนั้นรับมอบโดยพี่ชายได้ทำการคล้องคอให้กับมือเองเลยโดยใน IG Polyplus จัดให้ได้ลงคลิปน่ารักไว้และได้เขียนแคปชั่นไว้ว่าฝึกงานอย่างหนักจนมีวันนี้ได้เดบิวต์รับบัตรพนักงานแล้วนะฮะแล้วล่าสุดใน IG ดังกล่าวก็ได้ลงวิดีโอน้องเกลเดินเก่งขาแข็งแซงหน้าพี่พายุไปหาแม่ชมเรียกได้ว่าเก่งมากๆแถมน่ารักน่าเอ็นดูซึ่งก่อนหน้านี้น้องเกลอัปเดตพัฒนาการวัย1 ขวบเริ่มเดินได้แล้วแต่มีโมเมนต์นี้พี่แห่โฟกัสคอสตูมของน้องน้อยที่สมกับเป็นลูกของแม่ชมจริงๆโดยคลิปน่ารักของน้องเกลที่กำลังเดินต่อแต่อย่างมั่นคงคล่องปรือแต่งานนี้พี่แห่โฟกัสคอสตูมน้องเกลโดยเฉพาะกางเกงตัวจิ๋วสุดเท่กับรองเท้าสีแดงไม่ต้องบอกก็รู้ว่าลูกใครคอสตูมแน่นๆมีสไตล์แบบนี้สมกับเป็นลูกแม่ชมที่สุดและใครอยากติดตามความน่ารักสามารถติดตามกันต่อได้ที่ IG ได้เลยครับท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก lastnewsroom.info ขอบคุณครับ